หลังจากที่เราทำแบบสถาปัตย์เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการเตรียมการสำหรับการทำแบบโครงสร้างนะครับอันดับแรกเราก็จะต้องมีในส่วนของรายการประกอบแบบโครงสร้างก่อนครับก็ทำการ Copy กด CO ครับแล้วก็เลือกกรอบที่ว่างๆ Copy ลงมาไว้นะครับข้างล่างจากนั้นก็ทำการไปที่เมนูรายการแบบบ้านชั้นเดียวนะครับรายการประกอบแบบเราก็จะเลือกในหมวดของโครงสร้างที่มีอยู่ประมาณ4แผ่นนี้นะครับก็เลือกครอบทั้ง4แผ่นครับกด Ctrl C ครับแล้วก็กลับไปที่ตัว drawing ของเรานะครับแล้วก็กด Ctrl V เป็นการวางไว้นะครับวางไว้ข้างนอกก่อนนะครับทีนี้เราก็ทำการ Copy ในส่วนของ Title Box นะครับกด CO ครับแล้วก็คลิกที่จุดอ้างอิงจากแบบด้านบนนะครับแล้วก็ทำการวางให้ครบทั้ง4แผ่นตามจำนวนของตัวแบบรายการประกอบแบบโครงสร้างของเราที่เราเตรียมไว้นะครับทีนี้ก็ลบในส่วนของชื่อแบบที่อยู่ข้างในออกไปนะครับเราต้องการให้เป็นพื้นที่ว่างนะครับสำหรับการใส่รายการประกอบแบบครับทีนี้ก็ทำการ Copy ในส่วนของ Title Box เพิ่มไว้อีกสักแผ่นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเตรียมการเอาไว้ทำแปลนโครงสร้างนะครับแล้วก็ทำการ Move ในส่วนของรายการประกอบแบบครับเข้าไปไว้ใน Title Box ให้ครบนะครับโดยใช้คำสั่ง M นะครับแล้วก็กด Space Bar 1 ครั้งจากนั้นก็คลิกแล้วก็มาคลิกอีกครั้งหนึ่งในตัว Title Box ของเรานะครับในส่วนของแผ่นที่4นะครับก็จะเป็น Typical ทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าในส่วนของหมวดงานไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถลบทิ้งไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในส่วนของงานถักลากเสาเข็มนะครับเราไม่มีก็สามารถลบทิ้งไปได้นะครับในส่วนของแผ่นที่เรา Copy มาเผื่อไว้เราจะไปทำเป็นแผ่นโครงสร้างนะครับในส่วนของรายละเอียดประกอบแบบงานวิศวกรรมนะครับก็จะมีไล่ตั้งแต่งานเสาเข็มงานคอนกรีตนะครับในส่วนของกำลังอัดคอนกรีตที่กำหนดนะครับทั่วไปก็จะกำหนดขั้นต่ำไว้ที่180นะครับแต่ว่าใช้จริงก็จะอยู่ประมาณ240 KSC สำหรับโครงสร้างนะครับทีนี้ในส่วนของส่วนถัดไปที่เป็นส่วนของเหล็กเสริมนะครับก็จะมีหน่วยของไดมิเตอร์นะครับแล้วก็ระยะทาบในเสาระยะทาบในพื้นนะครับที่เป็นตัวเลขบอกไว้ให้เรานะครับในส่วนของไม้แบบก็จะมีข้อกำหนดข้อ1 2 3 4นะครับเราก็ลองอ่านไล่ๆดูนะครับถ้าตัวไหนที่ไม่ได้ใช้หรือว่าเราต้องการแก้ไขก็สามารถแก้ไขลงไปได้ในตัวของรายละเอียดประกอบแบบที่เราทำการเตรียมการไว้นี่เลยนะครับในส่วนของหมวดงานเหล็กรูปพรรณนะครับก็จะเป็นคุณภาพ FE 24นะครับก็คือเกรด FE 24สำหรับพวกโครงหลังคาอะไรต่างๆนะครับงานเชื่อมก็จะเป็นลวด E 70ต่างๆนะครับก็จะเป็นการเตรียมการในส่วนของรายการประกอบแบบสำหรับงานโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ